6 สัญญาณเตือนที่คุณไม่รู้เกี่ยวกับโรคเส้นเลือดสมองแตกนะคะหรือสโตรกเฮ้ยเธอสงสัยจังเลยอ่ะญาติฉันจะเป็นเส้นโลหิตในสมองแตก ไปดู YouTube ช่องพี่ปาสิ Healthy Fit ก่อนอื่นนะคะที่พี่ปราจะพูดถึง 6 สัญญาณเตือนที่คุณไม่รู้เกี่ยวกับโรคเส้นเลือดในสมองแตกหรือสโตรกนะคะเรามาลองดูกันก่อนว่าคำว่าสโตรกหมายถึงอะไรสโตรกหมายถึงเนื้อสมองตายค่ะเพราะอะไรเหรอคะเพราะเขาขาดเลือดไปเลี้ยงเป็นเวลานานเกินไปสโตรกสามารถเป็นอาการของหลอดเลือดมีริ่มเลือดอุดตันหรือมีการตีบแคบลงหรือหลอดเลือดแตกมีเลือดไหลออกนอกเลือดนะคะโรคนี้เป็นสาเหตุที่ทำให้คนตายหรือพิการได้เป็นดับต้นๆเลยทีเดียวกับตอนนี้เราจะได้ยินมากเลยใช่ไหมคะอุ้ยคนเนี่ยอะไรเนี่ยเป็นเส้นเลือดในสมองแตกกันอีกแล้วหรือเนื้อสมองเขาตายสามารถเกิดขึ้นได้กับทุกเพศทุกวัยพี่ปราย้ำนะคะเกิดขึ้นได้ทุกเพศทุกวัยแต่เราสามารถป้องกันได้ค่ะตอนนี้เรามาดูเลยนะคะว่าสัญญาณเตือนต่างๆของโรคนี้มีอะไรบ้างค่ะ 1. ความเครียดความเครียดเกี่ยวข้องกับสโตรกยังไงล่ะคะตามพี่ปรามาเลยค่ะก่อนอื่นนะคะพี่ปราอยากจะบอกเลยปกตินะคะร่างกายของคนเราเนี่ยจะทำงานอย่างสมดุลเมื่อได้รับน้ำอาหารและฮอร์โมนที่เหมาะสมแต่ถ้าเมื่อไหร่นะคะเขาเกิดความสมดุลนั้นผิดปกติไปจากเดิมก็จะมีอาการเครียดมากขึ้นพอมีอาการเครียดแล้วนะคะร่างกายเราก็สูญเสียเลือดภายในสมองสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเราจะไม่สามารถที่จะควบคุมตัวเองได้ค่ะคือถ้าเกิดภาวะเส้นโลหิตในสมองแตกแล้วขาดพละกำลังแล้วก็เกิดความเครียดมากยิ่งขึ้นอย่างหนึ่งที่พี่ปราอยากจะบอกนะคะสาเหตุที่ทำให้เกิดความเครียดมากๆแล้วเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิดภาวะสโตรกหรือเส้นโลหิตในสมองแตกก็คือการที่บางทีเนี่ยทำงานหนักเกินไปแล้วก็เกิดอาการขึ้นมาโดยที่เราเนี่ยไม่ได้รู้ตัวนะคะพี่ปรางอยากจะบอกเลยนะคะว่าถ้าเมื่อไหร่เรามีความเครียดมากๆมีอาการเหนื่อยจากการทำงานหนักมากเกินไปควรจะไปพบแพทย์ทันทีค่ะเพราะนั่นอาจจะเป็นสัญญาณเตือนนะคะว่าอาการที่เราเครียดจนปวดหัวจนเหนื่อยมากๆเนี่ยอาจจะเตือนมาว่าเรากำลังมีภาวะที่ผิดปกติเกี่ยวกับเส้นโลหิตในสมองได้นะคะพี่ปราอยากจะบอกนะคะในยุคปัจจุบันนี้คนทำงานหนักกันมากเครียดกันมากเหนื่อยกันมากทั้งภาวะเศรษฐกิจทั้งผลงานที่จะต้องมีทั้งตัวชี้วัดต่างๆภาวะคนว่างงานสิ่งต่างๆเหล่านี้มันจะทำให้เกิดความเครียดมากเลยนะคะเราต้องคอยดูแลตัวเราเป็นอย่างดีพี่ปราถึงได้เน้นและย้ำเลยถ้าเกิดใครที่เครียดมากๆแล้วรู้สึกเลยว่ามันออกมาทางร่างกายไปตรวจไปพบแพทย์นะคะเพราะอะไรเหรอคะเราจะได้อย่างน้อยๆได้ระบายได้บรรเทาหรือบางครั้งอาจจะมียาบางตัวมาช่วยเสริมให้เราเนี่ยมีความสุขมากขึ้นให้เราผ่อนคลายมากขึ้นวันนี้อย่าลืมค่ะถ้ามีอะไรเนี่ยอย่านิ่งนอนใจอย่าปล่อยให้มันผ่านเลยไปจนเมื่อมีอาการมากขึ้นแล้วถึงตอนนั้นอาจจะไม่ทันแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูข้อถัดไปกันเลยค่ะข้อที่ 2มีภาวะร่างกายและแขนขาอ่อนแรงเช่นเดียวกับการมองไม่เห็นในสายตาข้างใดข้างหนึ่งนะคะภาวะสโตรกจะทำให้การทำงานของสมองผิดปกติที่เกิดอาการแขนหรือขาข้างใดข้างหนึ่งชาและจะไม่หายไปใน1หรือ 2-3 นาทีนั่นเป็นสัญญาณที่เตือนบอกว่าให้เห็นเลยว่าเส้นเลือดในสมองอาจจะผิดปกติถ้าเราตื่นขึ้นและรู้สึกว่าแขนขาชานั้นอาจจะเป็นเรื่องที่ปกติหรือไม่ก็ได้นะคะสิ่งหนึ่งที่พี่ปราอยากจะบอกเลยว่าถ้าการชาต่างๆเนี่ยไม่หายไปภายใน 2-3 นาทีแล้วควรจะไปปรึกษาแพทย์นะคะเพราะจะต้องมีการตรวจเช็คดูว่าเรากำลังมีอาการผิดปกติอย่างใดอย่างหนึ่งในสมองหรือไม่มีข้อคำถามพี่ปรามานะคะพี่ปราเนี่ยนอนทั้งคืนแล้วมันรู้สึกชาบริเวณแขนหรือขาก่อนอื่นเราต้องตรวจเช็คก่อนเรานอนท่าใดท่าหนึ่งนานๆหรือเปล่าบางครั้งการที่เรานอนท่าใดท่าหนึ่งนานๆก็จะทำให้เกิดอาการชาได้เพราะมันไปกดทับเส้นเลือดมันไหลเวียนไม่สะดวกแต่ถ้าไม่ใช่แต่ถ้าเราไม่แน่ใจตื่นขึ้นมาเราลองดูซิว่าอาการชาของแขนขาหลังจากที่เราสลัดแขนสลัดขาไปแล้วเนี่ยมันดีขึ้นหรือเปล่าถ้ามันไม่ดีนะคะยังมีอาการอยู่อย่านิ่งนอนใจค่ะโดยเฉพาะคนที่มีโรคความดันโลหิตสูงพี่ปาตื่นเลยนะคะหลายคนนะคะที่เป็นโรคความดันโลหิตสูงละไม่รักษาต่อเนื่องไม่ได้ดูแลตัวเองใช้งานตัวเองหนักมากทำงานหนักแล้วก็เครียดทั้งวันทั้งคืนแล้วเกิดอะไรคะอารมณ์เสียหงุดหงิดง่ายสิ่งต่างๆเหล่านี้มันจะทำให้เกิดภาวะที่เส้นโลหิตในสมองแตกได้ง่ายนะคะ
อย่ารอจนตื่นขึ้นมาเนี่ยแขนขาข้างใดข้างหนึ่งเราวีคไปหรือว่าไม่มีแรง อย่ารอจนตื่นมาปากเบี้ยวไปข้างใดข้างหนึ่งอย่ารอจนเราตื่นมาเราพูดไม่ได้นะคะเพราะภาวะเหล่านั้นต้องใช้เวลาในการรักษาเสียทั้งค่ารักษาพยาบาลเสียทั้งเวลาและคนที่ต้องมาดูแลเราและที่สำคัญเราจะสูญเสียคุณค่าในตัวเองเพราะว่าอะไรคะเราต้องพึ่งพาคนอื่นวันนี้พี่ปราอยากจะให้กลับมาทบทวนนะคะกลับมาทบทวนกันดีๆว่าสุขภาพสำคัญมากหรือไม่ถ้าเห็นความสำคัญแล้วถ้าเกิดเรามีอะไรผิดปกติเราต้องไปตรวจไปรักษาที่สำคัญดูแลตัวเองให้ดีนะคะพักผ่อนให้เต็มที่ทำใจของเราให้สบายพี่ปราเชื่ออยู่อย่างนะคะถ้าเรามุ่งมั่นทำจริงทำอย่างต่อเนื่องและแก้ไขพัฒนาไปเรื่อยๆวันหนึ่งเราก็ต้องสำเร็จเราเอาจริงหรือเปล่าเหมือนกันกับเรื่องสุขภาพนะคะเราอย่าทำแค่ชั่วครั้งชั่วคราวแล้วก็ตุ้มไปทำอย่างอื่นตุ้มไปทำตรงนั้นตรงนี้กลายเป็นสับสนสุขภาพของเราก็จะไม่ดีเดี๋ยวเรามาฟังข้อถัดไปกันเลยค่ะข้อที่ 3ปัญหาของตาข้างหนึ่งมองไม่เห็นพี่ปราบอกเลยนะคะสมองแบ่งออกเป็น2 ซีกแต่ละซีกทำงานในการควบคุมและรับผิดชอบด้านตรงกันข้ามกันอีกด้านหนึ่งของร่างกายเมื่อสมองได้รับการกระทบกระเทือนจากการเป็นโรคเส้นโลหิตในสมองแตกจะทำให้เกิดปัญหาการมองไม่เห็นในสายตาข้างใดข้างหนึ่งเพราะตาทั้ง2ข้างจำเป็นจะต้องมีศูนย์กลางในที่แห่งเดียวกันเพื่อที่จะมองเห็นสิ่งต่างๆได้ถ้าข้างใดข้างหนึ่งไม่ทำงานแล้วเส้นโลหิตในสมองแตกจะเป็นสาเหตุให้มองเห็นภาพซ้อนและเมื่อตรวจสอบแล้วไม่ได้เกิดจากการอ่านหนังสือการดูทีวีหรือการใช้คอมพิวเตอร์ที่มากจนเกินไปหากสายตามีความปกติหรือมองไม่เห็นในข้างใดข้างหนึ่งนั้นอาจจะเป็นสัญญาณของโรคโลหิตในสมองแตกที่ต้องได้รับความช่วยเหลือโดยทันทีค่ะข้อที่ 4ผู้ติดขัดและเวียนศีรษะเมื่อสมองด้านใดด้านหนึ่งนะคะพี่ปราย้ำเลยได้รับการกระทบกระเทือนจากเส้นเลือดในสมองแตกจะส่งผลต่อการทำงานอย่างสมดุลของการพูดยิ่งถ้าปากด้านใดด้านหนึ่งมีน้ำลายไหลออกมานะคะหรือมีปัญหาเรื่องของการพูดนั่นเป็นสัญญาณว่าสมองไม่สามารถจะตอบสนองต่อการพูดและเส้นประสาทในการรับผิดชอบในการพูดได้เนื่องจากสมองขาดเลือดตรงนี้ต้องรีบไปตรวจทันทีนะคะข้อที่ 5ปวดศีรษะอย่างรุนแรงเลยบอกเลยนะคะบางรายเขาก็จะมีไมเกรนด้วยระหว่างที่เส้นเลือดในสมองแตกหรือมีการอุดตันของการทำงานของเส้นเลือดในสมองบางส่วนจะทำให้มีความรู้สึกปวดศีรษะหรือไมเกรนดังนั้นคนที่ไม่เคยมีประวัติของการเป็นไมเกรนมาก่อนนะคะอาจจะเป็นสัญญาณเตือนว่าโรคเส้นเลือดสมองอุดตันมันกำลังมาเยือนเราหรือมีภาวะเส้นโลหิตสมองแตกนะคะเราจะต้องรีบไปตรวจในโรงพยาบาลที่ใกล้บ้านทันทีเลยค่ะถึงตอนนี้พี่ปราอยากจะบอกนะคะหลายคนมีภาวะไมเกรนอาการไมเกรนเนี่ยจะเป็นอาการที่เขาบอกทรมานมากเลยยิ่งถ้าเกิดใครนอนไม่หลับพักผ่อนไม่เพียงพอหรือมีความเครียดเขาบอกจะปวดหัวแล้วทำอะไรไม่ได้นะบางคนต้องหยุดเรียนบางคนต้องลางานบางคนก็ลุกจากที่นอนก็ยังไม่ได้เลยนะคะเพราะฉะนั้นบอกได้เลยปัญหาต่างๆเป็นปัญหาที่มาเตือนพี่ปราอยากจะบอกเลยนะคะว่าถ้าเรามีอาการที่ผิดปกติยิ่งถ้าเราไม่ได้เป็นไมเกรนมาก่อนนะคะแล้วมันมีการสิ่งต่างๆเหล่านี้เราอย่าปล่อยทิ้งไว้ค่ะเราต้องรีบตรวจและที่เน้นและย้ำมากๆเลยนะคะการไปตรวจที่โรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดก่อนถ้าโรงพยาบาลนั้นเขาไม่สามารถที่จะตรวจละเอียดหรือว่าสามารถที่จะทำการตรวจที่ซับซ้อนได้ก็จะมีการส่งต่อแต่ถ้าเรามัวแต่ไปหาโรงพยาบาลต่างๆนะคะมันเป็นเวลาที่พี่ปราบอกมันเป็นสำคัญมากๆเลยเวลาต่างๆเหล่านี้เนี่ยใครถึงโรงพยาบาลได้เร็วถ้ามีภาวะเส้นโลหิตในสมองแตกจะรักษาได้ผลและกลับมาได้ดีมากนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ย้ำและเตือนไว้เลยนะคะสำหรับตรงนี้พี่ปราบอกเลยว่าอยากจะให้แชร์ข้อคิดเห็นแชร์ประสบการณ์แชร์สิ่งดีๆกันนะคะแลกเปลี่ยนสิ่งดีกันกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่นกดติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube ให้ที่ฟิตเดี๋ยวเรามาฟังข้อถัดไปกันเลยนะคะข้อที่ 6สับสนด้านความคิดพี่ปราเน้นและย้ำนะคะโรคเส้นเลือดในสมองเนี่ยบอกได้เลยว่าส่วนหนึ่งเนี่ยถ้ามีภาวะแตกเนี่ยสมองจะขาดออกซิเจนจะทำให้เราไม่สามารถที่มีสมาธิจดจ่อหรือคิดได้อย่างคล่องแคล่วอีกทั้งมีปัญหาในการที่จะอธิบายถึงความรู้สึกของตนเองนะคะก็คือจะพูดไม่ชัดพูดไม่ได้บางรายพูดไม่ได้เลยนะคะไม่สามารถพูดให้คนอื่นเข้าใจได้นั่นเป็นสัญญาณที่บอกว่าเราอาจมีภาวะเส้นเลือดในสมองที่แตกอยู่ค่ะวันนี้พี่ปราอยากจะให้แชร์ข้อคิดเห็นกันนะคะเรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกันเพื่อให้เกิดประโยชน์กับท่านอื่นๆ
แล้วก็มาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวกัน และอย่าลืมนะคะในทุกๆคลิปกดไลค์กดแชร์ส่งต่อให้สิ่งดีๆให้ท่านอื่นนะคะนโมทนาสาธุในสิ่งตรงนี้กดติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube Petty Fish เป็นขวัญกำลังใจพี่ปรานะคะพี่ปราอยากจะบอกว่าทุกวันนี้เราต้องเตรียมตัวนะคะเพื่อที่จะเข้าเป็นผู้สูงอายุคุณภาพผู้สูงวัยมีคุณภาพในยุคภาวะเศรษฐกิจที่ทุกคนต้องพึ่งพาตัวเองที่ทุกคนต้องช่วยเหลือตัวเอง มาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวพี่ปรานะคะ เชื่อพี่ปรานะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง ช่อง Healthy Fit เชื่อพี่ปานะคะ ะ